พลามเมนดัดคอปีส่งมนบอลคัดเชมบราดาฮูเดนคอนโทรลเซาตายูเอ็นามเนมาตังมีดิ้งอุจอมูทุนมากิเก็บสักไลรักไออาร์มคอปีแอร์อินคอนโทรลนอบคอมเมนต์คัดแบกเจนไลกาลกาบูลังเตกับตมกาลกาทุกคนซุยดิ้ง SSC ชาแมนินฮันทอนยูเครนอามากำสุงปันอามสเปนมิสเซลทรองบอลเคียกาซากิกามนาคอลดิงกัมยิกุมนาอียิปต์กมากิปันกิกดิงเจียกิปันตัวสุงทังกอลกัมสุงทังเลตุงทังเดแกนเขียนนาของในดิงฮีตัวสุงทังแกนเขียนนาของในมัสเดงะเชมบราดาโฮเดนซีบีออเปอเรชั่นบอลนาวเมนดัลเลฟลามคอปีกิกามนาตุนขคัดจิงตากิกามนาจังเข้าไปไลท์เชมบราดาโฮลามปันขสุงมุนอตัมซอคอนโทรลเซาตาวฮีจินแกนฮีอเบซานูอัมบาคาเตนิกวานีปันเชมบราดาโฮเดนเมนดัลเลฟลามคอปีซีบีออเปอเรชั่นเกปานูยาตัวนี้จังฟลามเลเมนดัลขสุงมุนปอลคัดคอนโทรลเซาตาฮีจินซีบีลามปันแกนนาเนฮีดิเซมบาคากิปาลามมีเดียปอลคัดเตะเชมบราดาโฮเดนฟลามเลเมนดัลคอปีบิตตาคอนโทรลเซาตาฮีจินกิสวกสกาฮิมาเลฮีเป็นอามานตักตาฮิโลอินอวังแกนูฮิดิงอินคิวมอฟลามเลเมนดัลคอปีสุงะกาลกับเตกยาพอลปอลคัดมาเจนลาอินซีบีลัมปันซงมุนปอลคัดเต็งกิคอนโทรลเซาตาอิจินเชมบราดาโฮเดนแกนี่ฟลามคอปีกิกามนากาลกับเต็นฟาเลงตอกาลฮูดิงปอกไลอัวเมนดัลคอปีสุงะซงยาพอลเตกิลาโซฮิมาเลอเจนไลอมาฮีมันคอปีบุบอกิคอนโทรลเซาไนตักโลฮีจินซีบีแกนาเจมีเดียคารากิสวกซาคีนวมบาคาเตนิกวาเนียกิปันเมนดัลเลฟลามคอปีลากซอนดิงซีบีออเปอเรชั่นนะสกายกัมซุงบุลพวามบามาเนชั่นแนลรีโวลูชันอาร์มี่ BNRL และ Generation Z Army G7 ซองเคียลจีโทกิซาอินมากเวซอกัมซุงบุลพวามตอลางกิบอลนาเตซองเคียลจีฮีกอลกัมซุงทางลามไปดิงฮิเลงยูเอ็นกมายตังมีดิงอักเดลกิปอลนะ UN Cadential Committee inไมกุมตุนิเลสามนิลงากุมซุงยูเอ็นอาญมาตังมีดิงอิน NLD กุมปีหุนไลยูเอ็นตังมีดิงปันมุนกิบยาอูจอมูทุนมากิบสักลาฮี UN Cadential Committee กิปอลนายกุมซิมนวมบากาซุงกัมตุมตอมปันตังมีดิงกว่ากิบสักดิงจีตอกิไซมีดิงบอลเดนัวญมากมาทในนาลาเกซา NUG และกาลกับคอนซิลอมาวไอตอมตังมีดิงนี้ยูเอ็นอามินเปียงนาในอุฮิมาเล UN Cadential ลัมปันไมกุมจัง NUG ปันยูเอ็นตังมีอุจอมูทุนมากิบสักลาฮีอุจอมูทุนแบนทในนาลาเกซา NUG กุมปีตอกิปอลินญมากำสุงทุเปียงเตเลยตุงบุบเทนดิงอเกนสักขัดฮีนอตามคอมเมนต์อำนาจรักไนสเตย์อาร์มคอปีกิกามนาคอปีความสงบกาลกับคอนซิลเกียพอลซอมทุมวาลบังกิลคินตาอินนอตเตนคอมเมนต์ขัดแบกหลักดิงเจนลาฮีจินอารักานามีเออินตุนีดิเซมบาคาเดนิสังอินีทุสวานาเนฮีอาร์มคอปีบุลพรอมเลกาลกับเกียพอลท้าวปูเลกิสมนาลามากิปันอาร์มคอปีสงบฟาเลงตัวเลกาลกับคอนซิลซุมเตียกิปันเกียพอลซอมทุมวาลบังกิลคินฮีจินเอทุสวานาสงะเกลาฮีอาร์มคอปีสติมบาคาเบกวนลัมเออินโตนาบอลูเฮียตัวไรตากาลกับคอนซิลินซังอาร์มคอปีข้าสวาลงนดิยาคันโยมาลัมปันเฮลิคอปเตอร์ต่อกาลูดิงปัวกูฮีจินเออินเกนาอเบซานูอัมบาคาเดซัมนิลเกนีอาร์มคอปีกาลูดิงอไปกาลกับมีซาเลซัมทุมบังเป็นเออินลัมกาลปันกิดว่ากาลกับมีซาเลซัมวาลบังซินอากิมันปอลขัดอมีจินตุนีเอตุสวานาสงาเกลลาฮีซานีดิเซมบาคาเทนิกุงเนียกิบอลติงเลือนคอปีฮาอัมกาลกับอเกลมีสังโซนาปอยปันสังโซบูลังเต SSC ชาเมซีเนียร์เจเนมีอังไลน์กำตอมกาลกับทุกคนเตสะตากาซุยดิงปลางนาเนฮีจินกาลกับคอนซิลินทุสวานาเนฮีตัวปนาไมกุมกัมบุบกิเตลนาบอลคิดอโซปาร์ตีเตตุงกามิจเนนาเตอาบกิกนาดิงะปันเทนาปันเคลดิงฮันทอนนาเนฮีจินทุสวานาสงะเคลลาฮีตัวคิดาเอหงลำบอลกิปอลนาตอมเตเลมีมาลปอลคดินตมารอตรงมีปีลำปันมูเคลนดิงนาเซมาฮีมนุนตมารอสุงะกิปุมขันนาทานนดิงลิงลามะอปอลมาปอลบอลนาเตจงหลอจินนางาดิงกิสามีจินบายคางนาเนฮี
เลยต้องทางลำซอมตอมลายดิ่งฮิแลงยูเครนประธานเซเลสกียูเครนกำสุงอำเซซงมุนปอลคัดปันอากิบอลแคแบกลัวเกจิมิสเซลโดรนทักเตนหาเข็นนาเนียฮียูเครนกำสุงปันอากิบอลแคทักมิสเซลโดรนเตเป็นอามาสเปนียูเครนคาลไมตังอากิบอลดิงีจินแกนนาเนฮียูเครนประธานซุมเตตังกองนาวิโรฟันสุงอามาสเปนยูเครนกำสุงลำปันอากิบอลแคฮีแบกลัวเกจิมิสเซลโดรนเตเป็นนายข้าสุงไตสลีและซอมทุมพาแรงโซเจียกาลกิดาวนาสุงอากิสังตาฮีจีนแกนฮียูเครนอฟริซาคดินฮีมิสเซลโดรนเตบอลเคนนาปัจเจตอแบงเบฮิมาเลอามาทาเป็นรัสเซียกัมบาบลาสติกมิสเซลเตซาดงอินฮีซอนาเนฮีจีนแกนฮีเซเลสเกนฮิบังอากาลวันหอยเตเป็นยูเครนกัมสุงอากิบอลคิดซอเป็นทุปิมหามากาลวันเตตัมปิตักบอลเคซอไลน์นดิ้งขยานจำลายดิ้งจีฮีซานฮัลนียูเครนดิเฟมินิสทรีนเบลปอลกัมเตหูนาต่อไม้กุมตุลนิเลสอมนิลงากุมาดิ้งยูเครนข่าวกับเตตุงอากำลากำนามิเซลตรุสามทุมวากิทวาดิ้งฮีจินปลางนาในคิดยูเครนกำสุงปากิบอลมาสเปนมิเซลโดรนเตเซเลสกินอลักยาฮีกาซากิกามนาคอลดิงกัมกิกุมนาอียิปต์กมากิปันเกียกดิงฮีจินอิสราเอลและฮามาสอฟิซาเตนปลางนาเนฮีกาซากิกามนาคอลดิงอเมริกันกาตาไวฮอมนาโตกัมกิกุมนากิบอลฮิมาเลนดอจินนางาลอฮีมานุนนัวมาคาซุงฮีไฟกิดินคอลาตัวกิดอียิปต์กมากิปันเกียกดิงฮีจินอิสราเอลและฮามาสเตลัมปันปลางนามกิกะฮีกิกามนาคอลดิงไวดอกิไซฮามาสกิปอลนากัมไวปวกเลนคาดาฮีบาเซนยามินกาซาอังกิมันเตฮามาสเตลัมปันคากีกาอิสราเอลอินซังอมาวเก็บปาเลสไตน์ทงกามีเตสวะตักสักดิงอากิปันกิกามนาคอลดิงฮันจำนาเตอาซาโลคดิงกิปันดิงเฮียกอลัมบาซงอบัยซานกิมตาฮีจินเอปีนิวส์เตอาเกนากิกามนาคอลดิงอเลมตัวสักตังมีเตซงอียิปต์กมาตุงกินตาฮีจินเอปีนิวส์สินสวกสักลายฮีอิสราเอลลัมบาซงกาซากิมันเตอาสวะตังนาดิงวะฮีกิกามนาคอลดิงกัมกิกุมนาเป็นอัตปิมามาลัมปีทาคดิงกิโมอฮีมันินกิกามนาคอลดิงทุกิมนาหาดงจังแกนจำสวกดิงฮีจินอิสราเอลฟอเรนมินิสเตอร์กิดอนซาลินตุมฮาลามินแกนนาในคินฮีZTV ทางพยาหิมัลขัดกิมตุงาลุงดำนาทวงโกอุงนิสิมทางเตเทกิมนาดิงนา ZTV Facebook ไลน์มา YouTube Channel แต่นงสอบกิมนาดิงอุนกิซอนฮีลุงทำ